บทที่ 1 แผนตอนเย็นดังนั้นเรายังคงอยู่ในช่วงเย็นนี้ หรือเราควรเปลี่ยนตารางเวลาอีกครั้งหนึ่ง ฉันคิดว่ามันอาจจะดีกว่าถ้าเก็บไว้อีกวันหนึ่งฉันมีบางสิ่งที่ฉันต้องทำเสร็จก่อน นั้นสมเหตุสมผลเราไม่ต้องการเร่งรีบและพลาดการเพลิดเพลินกับเวลาด้วยกันของเรา แน่นอนนอกจากนี้ยังทำให้เราทั้งคู่มีโอกาสเตรียมตัว และทำให้ช่วงเย็นเป็นพิเศษอย่างแท้จริง ฉันขอขอบคุณที่คุณแจ้งให้ฉันทราบฉันจะเก็บสิ่งของฉันไว้ด้วยกัน และพร้อมเมื่อใดก็ตามที่คุณมี ขอบคุณที่เข้าใจ ฉันแน่ใจว่าเราสามารถหาวันที่เหมาะสมกับเราทั้งคู่ได้ แน่นอน ฉันจะรอคอยมัน และเราสามารถวางแผนสิ่งที่สนุกและผ่อนคลายได้ ฟังดูดีสำหรับฉันตื่นเต้นกับสิ่งที่เราจะคิดเพื่อการพบกันครั้งต่อไปของเรา ฉันด้วย มาทำให้มันเป็นช่วงเย็นที่น่าจดจำเมื่อมันเกิดขึ้นในที่สุด บทที่ 2 การตั้งค่าการช้อปปิ้ง ฉันพบว่าการคืนหรือแลกเปลี่ยนสินค้าได้ง่ายขึ้นเมื่อฉันซื้อสินค้าในร้านค้าจริงมากกว่าออนไลน์ นั่นเป็นความรู้สึกทั่วไป การสามารถดูผลิตภัณฑ์ด้วยตนเองทำให้เกิดความแตกต่างอย่างมาก แน่นอน นอกจากนี้ฉันชอบที่จะลองสิ่งต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าพอดีก่อนทำการซื้อ ใช่ มันน่าพึงพอใจมากขึ้นมาก ที่จะหาฟิตที่สมบูรณ์แบบทันทีแทนที่จะรอการจัดส่ง และหากมีปัญหาฉันสามารถแก้ไขได้ทันที โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าจัดส่ง นั่นเป็นข้อได้เปรียบที่ยอดเยี่ยม การช้อปปิ้งด้วยตนเองยังช่วยให้พบได้ตามธรรมชาติที่คุณจะไม่เห็นทางออนไลน์ แน่นอน มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการค้นพบสมบัติที่ไม่คาดคิดขณะท่องเว็บ แน่นอน และอย่าลืมเรื่องสังคมการช้อปปิ้งอาจเป็นการออกเดินทางสนุกกับเพื่อนฮะ ใช่ การแบ่งปันประสบการณ์กับคนอื่นสนุกกว่าเสมอ บทที่ 3 สอบถามทิศทาง ขอโทษคุณช่วยบอกฉันได้ไหมว่าจะไปที่สถานีรถไฟจากที่นี่ได้อย่างไร แน่นอนไม่ไกลเกินไปคุณจะต้องมุ่งหน้าตรงไปทางนี้ประมาณ2 บล็อก ฟังดูง่ายพอฉันขอขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ ไม่มีปัญหาเมื่อคุณไปถึงสัญญาณไฟจราจรให้ใช้ทางขวา และสถานีจะอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่นาที ยอดเยี่ยม ฉันจะจับตาดูสัญญาณไฟจราจร และเพื่อที่คุณจะรู้ว่าควรมีสัญญาณชี้แนะคุณตลอดทางเพื่อที่คุณจะไม่หลงทาง นั่นน่าเชื่อใจที่จะได้ยิน ฉันชอบมีสัญญาณภาพขณะนำทาง แน่นอนหากคุณมีคำถามอื่นๆ หรือต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมโปรดสอบถาม ขอบคุณ ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้ในใจขณะที่ฉันเดินไปที่นั่น บทที่ 4 เคล็ดลับการออกกำลังกาย การเริ่มต้นอย่างช้าๆ และฟังร่างกายของคุณเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนที่เริ่มต้นกิจวัตรการออกกำลังกายใหม่ แน่นอนการผลักแรงเกินไปเร็วเกินไปอาจนำไปสู่การบาดเจ็บ และความพ่ายแพ้ซึ่งไม่มีใครต้องการ แน่นอน ทุกอย่างเกี่ยวกับการค้นหาจังหวะที่เหมาะกับคุณ และค่อยๆ เพิ่มความเข้มขึ้น และความสม่ำเสมอก็เป็นกุญแจสำคัญ เช่นกันการทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำของคุณจะช่วยสร้างนิสัยที่ยั่งยืน ใช่ การตั้งเป้าหมายขนาดเล็ก และบรรลุสามารถทำให้คุณมีแรงจูงใจ และมุ่งเน้นไปที่ความคืบหน้าของคุณ ฉันเห็นด้วย การเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆเหล่านั้นทำให้การเดินทางสนุกสนานมากขึ้น
นอกจากนี้การมีเพื่อนออกกำลังกายสามารถช่วยในการรับผิดชอบและทำให้การออกกำลังกายสนุกยิ่งขึ้น นั่นเป็นความจริง การแบ่งปันประสบการณ์สามารถกระตุ้นให้ทั้งคู่ขับเคลื่อนความท้าทายด้วยกัน ฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นว่าเราสามารถเดินทางออกกำลังกายได้ไกลแค่ไหน บทที่ 5 การวางแผนการเดินทาง ตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ฉันจะจดบันทึกพวกเขาและรวมไว้ในแผนการเดินทางของเรา ฟังดูสมบูรณ์แบบ มันเป็นเรื่องดีเสมอที่จะมีแผนจัดระเบียบอย่างดีที่จะปฏิบัติตาม แน่นอน มันช่วยให้เราอยู่ในเส้นทาง และช่วยให้มั่นใจได้ว่าจะไม่พลาดกิจกรรมที่น่าตื่นเต้น และเราสามารถยืดหยุ่นได้เสมอหากมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัย แน่นอน ความเป็นธรรมชาติเล็กน้อยสามารถนำไปสู่ความทรงจำที่ดีที่สุด ฉันไม่สามารถเห็นด้วยได้อีก เรามาให้แน่ใจว่าได้ทิ้งพื้นที่ไว้ในตารางเวลาของเราเพื่อประสบการณ์ใหม่แน่นอน ฉันกระตือรือร้นที่จะเห็นว่าการเดินทางมีอะไรที่น่าประหลาดใจให้เรา ๆ มันจะเป็นการเดินทางที่น่าทึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและช่วงเวลาที่น่าจดจฉันรอไม่ได้ นี่คือการผจญภัยที่น่าทึ่งด้วยกัน ำ บทที่ 6 คุณสมบัติจิงโจ้ มันไม่แปลกหรือว่าจิงโจ้มีขาที่แข็งแรงและหางยาวอย่างไร พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ ใช่พวกเขาก็จริงๆ ขาที่ทรงพลังช่วยให้พวกเขาข้ามระยะไกลได้มากทำให้พวกมันคล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ แน่นอน เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะเห็นว่าลักษณะทางกายภาพของพวกเขาปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างไร และหางของพวกมันมีวัตถุประสงค์หลายอย่างเช่นสมดุลและการสนับสนุนขณะเคลื่อนไหว ใช่ มันน่าทึ่งว่าวิวัฒนาการสร้างรูปสัตว์ให้เจริญเติบโตในที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติได้อย่างไร ฉันคิดว่าจิงโจ้เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการปรับตัวที่ไม่เหมือนใครสามารถเพิ่มความอยู่รอดได้อย่างไร แน่นอน มาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพฤติกรรม และที่อยู่อาศัยของพวกเขา มันสนุกเสมอที่จะค้นพบข้อเท็จจริงใหม่เกี่ยวกับสัตว์ป่า ฉันเห็นด้วยการสำรวจหัวข้อเหล่านี้สามารถชื่นชมอาณาจักรสัตว์ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฉันตื่นเต้นที่จะดำดิ่งเข้าไปในเรื่องนี้ด้วยกัน บทที่ 7 การเชื่อมต่อทางสังคม เมื่อพูดคุยเกี่ยวกับปัญหา หรือการทำงานในโรงเรียนเพื่อนมักจะพบความผูกพันร่วมกันที่ช่วยให้พวกเขามีความสัมพันธ์ นั่น ซึ่ เป็ ง นค กั วาน มจ และ ริง กั มาก น การแบ่งปันประสบการณ์สามารถสร้างความรู้สึกของความเป็นเพื่อนที่เสริมสร้างมิตรภาพ แน่นอนการรู้ว่าผู้อื่นต้องเผชิญกับความท้าทายที่คล้ายกัน และสามารถให้การสนับสนุนได้ ใช่และการอภิปรายประเด็นเหล่านี้สามารถนำไปสู่การแก้ปัญหาที่มีคุณค่าและมุมมองใหม่ แน่นอน มันน่าทึ่งว่าการพูดคุยเรื่องต่างๆ สามารถลดภาระ และทำให้ปัญหาสามารถจัดการได้มากขึ้นได้อย่างไร ฉันเห็นด้วยสิ่งสำคัญคือต้องส่งเสริมการเชื่อมต่อเหล่านั้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เครียด ขอแนะนำให้เช็คอินกับเพื่อนของเราเป็นประจำ และให้การสนับสนุนของเราเช่นกัน ฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยม การสร้างเครือข่ายสนับสนุนที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน ฉันหวังว่าจะสร้างการเชื่อมต่อที่มีความหมายมากขึ้น บทที่ 8 รายละเอียดการจอง ฉันจะดูแลการจองสำหรับการเดินทางของเรา เราจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร ฟังดูดี เราควรพิจารณาวิธีการขนส่งที่ดีที่สุดตามความสะดวกสบายและค่าใช้จ่าย แน่นอน หากเราจองล่วงหน้าเราอาจพบข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับเที่ยวบินหรือตั๋วรถไฟ
ใช่และสิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงเวลาในการเดินทางเพื่อให้แน่ใจว่าเราเดินทางมาถึงอย่างผ่อนคลายและพร้อมที่จะเพลิดเพลินกับจุดหมายปลายทางของเราแน่นอน เรามาตรวจสอบว่ามีเส้นทางตรงเพื่อประหยัดเวลาและความยุ่งยากหรือไม่ นั่นเป็นความคิดที่ชาญฉลาดฉันอยากหลีกเลี่ยงการหยุดพักถ้าเป็นไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรากำลังพกกระเป๋าตกลง ฉันจะดูตัวเลือกและตรวจสอบให้แน่ใจว่าเราเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตารางเวลาของเรา สมบูรณ์แบบฉันรอไม่ไหวที่จะเสร็จสิ้นแผนของเราและเริ่มการผจญภัยของเรามันจะเป็นทริปที่น่าตื่นเต้น บทที่ 9 การตั้งค่าสนามบิน ฉันอยากที่นั่งบนหน้าต่าง กรุณา มันเป็นจุดที่ฉันชอบบนเครื่องบิน นั่นเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมุมมองจากหน้าต่างสามารถทำให้เที่ยวบินสนุกสนานยิ่งขึ้นแน่นอน การดูเมฆและภูมิทัศน์ด้านล่างนั้นน่าสนใจเสมอ ใช่และมันทำให้คุณรู้สึกถึงมุมมองที่คุณไม่ได้อยู่บนพื้นดินนอกจากนี้ฉันพบว่ามันง่ายกว่าที่จะผ่อนคลายและตั้งรกรากเมื่อฉันมีทิวทัศน์ด้านนอก ฉันเห็นด้วยการมองเห็นทิวทัศน์ขณะบินอาจสงบมากมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับการจองที่นั่งในหน้าต่างหรือไม่หรือรวมอยู่ด้วย ฉันคิดว่ามันขึ้นอยู่กับสายการบินแต่หลายคนไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับการเลือกที่นั่งมาตรฐานลองตรวจสอบรายละเอียดก่อนทำการจองเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีความประหลาดใจ บทที่ 10 การตัดสินของคณะลูกขุนอย่างยุติ เมื่อคณะลูกคุณไม่รู้จักบุคคลไหนที่เกี่ยวข้องกับคดีการตัดสินใจของพวกเขา จะมีแนวโน้มที่จะเป็นยุติธรรมและไม่มีอคนั่นติ เป็นจุดที่น่าสนใจช่วยให้มั่นใจได้ว่าความรู้สึกส่วนตัวหรือความสัมพันธ์ไม่มีอิทธิพลต่อการตัดสินแน่นอน มุมมองใหม่สามารถนำไปสู่การตัดสินยังมีวัตถุประสงค์มากขึ้นตามหลักฐานที่นำเสนอเท่านั้น ใช่และเป็นสิ่งสำคัญสำหรับระบบยุติธรรมที่จะรักษาความซื่อสัตย์และความยุติธรรม ฉันเห็นด้วย เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะคิดว่าองค์ประกอบของคณะลูกคุณสามารถส่งผลกระทบต่อผลลัพธ์ของการพิจารณาคดีได้อย่างไร แน่นอนการสร้างความหลากหลายและความเป็นกลางในหมู่คณะลูกขุนเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความยุติธรรมมาสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการคัดเลือกคณะลูกขุนและความสำคัญของบทบาทของพวกเขาในการดำเนินคดีทางกฎห ฟัง มาย ดูเหมือนการอภิปรายที่มีค่าการทำความเข้าใจระบบสามารถช่วยให้เราชื่นชมความซับซ้อนของระบบได้ฉันหวังว่าจะเรียนรู้เพิ่มเติม บทที่ 11 ประสบการณ์การเดินทางฉันสำรวจสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และลองอาหารท้องถิ่นระหว่างการเดินทางครั้งล่าสุดและมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก ฟังดูน่าอัศจรรย์ไม่มีอะไรเหมือนกับการดื่มด่ำกับวัฒนธรรมของสถานที่ใหม่ แน่นอน การเยี่ยมชมสถานที่สำคัญช่วยให้คุณชื่นชมประวัติศาสตร์และความสำคัญของพื้นที่ ใช่และการลองอาหารท้องถิ่นจะทำให้คุณได้ลิ้มรสประเพณีและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคนั้น แน่นอน ฉันชอบวิธีที่อาหารแต่ละมื้อสามารถบอกเล่าเรื่องราวและเชื่อมโยงคุณกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ฉันเห็นด้วยมันน่าสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนผสมและวิธีการปรุงอาหารที่ใช้ในอาหารต่างฮะ มาวางแผนทริปต่อไปของเราเพื่อรวมประสบการณ์ทางวัฒนธรรมมากมายและอาหารแสนอร่อย ฟังดูสมบูรณ์แบบฉันรอไม่ไหวที่จะค้นพบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกผ่านการเดินทาง มันจะเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการสำรวจ บทที่ 12 อุปสรรคทางภาษา ในภูมิภาคนั้นอุปสรรคทางภาษาอาจค่อนข้างท้าทายเนื่องจากภาษาอังกฤษ
ไม่ได้พูดกันอย่างแพร่หลาย ใช่มันสามารถทำให้การสื่อสารได้ยาก และบางครั้งนำไปสู่ความเข้าใจผิด แน่นอน สิ่งสำคัญคือต้องเข้าสู่การสนทนาด้วยความอดทนและใจเปิดกว้าง ฉันเห็นด้วยการเรียนรู้หลีพื้นฐานบางอย่างในภาษาท้องถิ่นสามารถช่วยบรรเทาช่องว่างเหล่านั้นได้จริง ใช่มันแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อวัฒนธรรม และสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวกมากขึ้น ๆ นอกจากนี้คนท้องถิ่นมักชื่นชม เมื่อผู้เยี่ยมชมพยายามสื่อสาร แน่นอน ให้แน่ใจว่าได้เตรียมตัวเองในทางภาษาก่อนการเดินทางครั้งต่อไปของเรา ฟังดูเหมือนแผนที่ยอดเยี่ยม มันจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ของเรา และช่วยให้เราเชื่อมต่อกับผู้คน ฉันหวังว่าจะได้ความท้าทายในการเรียนรู้ลีใหม่บทที่ 13 การสนทนาที่ยอดเยี่ยม ๆ ฉันตื่นเต้นมากกับแผนของเรา ฉันมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้ และฉันหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่น่าทึ่งเท่าเทียมกัน แน่นอนมันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และฉันขอขอบคุณที่ได้แบ่งปันกับคุณ ใช่ ฉันคิดว่าการมีใครสักคนให้สำรวจทำให้การผจญภัยสนุกยิ่งขึ้น ฉันเห็นด้วย มันคือการสร้างความทรงจำด้วยกันในขณะที่ค้นพบสถานที่ใหม่ฮ่าฮะ แน่นอน เรามาแน่ใจว่าได้จับช่วงเวลาเหล่านั้นไม่ว่าจะผ่านภาพถ่ายหรือเรื่องราว ใช่ ฉันรอไม่ไหวที่จะมองย้อนกลับ และจดจำความสนุกทั้งหมดที่เรามี นี่คือทริปที่น่าทึ่งที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและประสบการณ์ที่น่าจดจขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้น ฉันรอคอยสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ำ มันจะเป็นการเดินทางตลอดชีวิต บทที่ 14 ค้นหาข้อเสนอโรงแรม ฉันได้ค้นหาข้อเสนอโรงแรมที่ดีทางออนไลน์ และฉันพบตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมบางอย่างที่ฉันคิดว่าคุณจะหลงรัก แน่นอนลองดูเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้รับราคา และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีที่สุด แน่นอน ขณะนี้มีแพลตฟอร์มมากมายที่สามารถช่วยให้เราเปรียบเทียบอัตราได้อย่างง่ายดาย ใช่และฉันชื่นชมความคิดเห็นจากนักเดินทางคนอื่นเสมอพวกเขาสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสิ่งที่คาดหวังให้เราได้ แน่นอน โรงแรมอาจดูดีในภาพแต่ความคิดเห็นที่แท้จริงมักเผยให้เห็นประสบการณ์ที่แท้จริง ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ เรามาทำรายการคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับการเข้าพักของเราเช่นตัวเลือกอาหารเช้า หรือความพร้อมใช้งาน Wi-Fi ความคิดที่ดี การจัดลำดับความสำคัญความต้องการของเราจะช่วยให้เราจำกัดทางเลือกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้หากเราสามารถจองล่วงหน้า เราอาจได้รับส่วนลด หรือสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมบางอย่าง ใช่ เรามาสรุปแผนของเราในเร็วๆนี้เพื่อให้เราสามารถรับข้อเสนอที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บทที่ 15 แนวทางปฏิบัติเพื่อสุขภาพ ใช่ฉันพบว่าทั้งสองมีประโยชน์ต่อความเป็นอยู่โดยรวมของฉัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างสมดุลชีวิตของฉัน มันยอดเยี่ยมที่จะได้ยิน มันยอดเยี่ยมเมื่อเราสามารถรวมแนวทางปฏิบัติที่สนับสนุนสุขภาพและความสุขของเรา แน่นอน ฉันสังเกตเห็นความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในระดับอารมณ์ และพลังงานของฉันตั้งแต่ฉันเริ่มกิจวัตรเหล่านี้ นั่นยอดเยี่ยมการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย สามารถนำไปสู่การปรับปรุงอย่างมาก ในสิ่งที่เรารู้สึกทุกวัน แน่นอน ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องใช้เวลาในการดูแลตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือเพียงแค่ผ่อนคลาย ใช่และการแบ่งปันแนวทางปฏิบัติเหล่านี้กับเพื่อนสามารถกระตุ้นให้ทุกคนจัดลำดับความสำคัญของความเป็นอยู่ได้เช่นกัน ฉันเห็นด้วย
เรามากระตุ้นให้กันและกันยึดติดตามกิจวัตรของเรา และสำรวจกิจกรรมเพื่อสุขภาพใหม่ร่วมกัน ฉันทุกคนเพื่อสิ่งนั้นมันจะสนุกที่จะเห็นว่าอะไรได้ผลดีที่สุดสำหรับเราทั้งคู่ ฉันรอคอยมันมาทำให้สุขภาพของเราเป็นสิ่งสำคัญในปีนี้ บทที่ 16 ประวัติกีฬา เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ากีฬาเช่นเบสบอลว่ายน้ำและกอล์ฟได้ครอบงำฉากกีฬาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แน่นอนกีฬาแต่ละประเภทมีประวัติอันยาวนาน และได้สร้างนักกีฬาที่น่าทึ่งบางคน ที่น่าสนใจคือดิทริกสันดูเหมือนจะหาวิธีที่จะเป็นเลิศในด้านการแข่งขันเหล่านี้ โดยผลักดันขอบเขตของสิ่งที่เป็นไปได้ ใช้เป็นแรงบันดาลใจที่จะเห็นบุคคลทำลายสถิติ และบรรลุความยิ่งใหญ่ในกีฬาของตน และมันเน้นถึงความทุ่มเท และการทำงานหนักที่นักกีฬาเหล่านี้ใช้ในการฝึกอบรม แน่นอนเรื่องราวของพวกเขามักกระตุ้นให้นักกีฬาที่ต้องการแสวงหาความฝันของพวกเขา มาสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางของพวกเขา และวิธีที่พวกเขาเอาชนะความท้าทายเพื่อไปถึ ฟั ง งดู จุด เหมือน สูง ความ สุด คิดที่ยอดเยี่ยม การเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขาอาจเป็นบทเรียนที่มีค่าสำหรับทุกคน ฉันตื่นเต้นที่จะดำดิ่งสู่โลกของกีฬา และค้นพบเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเลขที่น่าทึ่งเหล่านี้ บทที่ 17 ความไว้วางใจในเทคโนโลยี คุณมีแบรนด์ใด ๆ ที่คุณไว้วางใจสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือไม่ ใช่ฉันมักจะยึดติดกับบริษัทที่มีชื่อเสียงที่มั่นคงในด้านคุณภาพ และการบริการลูกค้า ฟังดูฉลาด สิ่งสำคัญคือต้องเลือกแบรนด์ที่รู้จักในด้านความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยี แน่นอนฉันตรวจสอบความคิดเห็น และการให้คะแนนเสมอก่อนทำการซื้อ เพื่อให้แน่ใจว่าฉันได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเห็นด้วย มันเป็นประโยชน์มากที่จะได้ยินจากลูกค้าคนอื่น ๆ เกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขากับผลิตภัณฑ์เฉพาะ นอกจากนี้บางแบรนด์ยังให้การรับประกัน ซึ่งสามารถให้ความสบายใจในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาด ใช้การรับประกันที่ดีสามารถสร้างความแตกต่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ราคาแพง เรามารวบรวมรายการแบรนด์ และผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้ง นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม การได้รับข้อมูลจะช่วยให้เราตัดสินใจเลือกอย่างชาญฉลาด บทที่ 18 อาชีพหลังฟุตบอล หลังจากอาชีพฟุตบอลที่โดดเด่นของเขาก็ผจญภัยในการแสดงและการแสดงความคิดเห็นทางโทรทัศน์ ซึ่งค่อนข้างเป็นการเปลี่ยนแปลง ใช่มันน่าหลงใหลที่ได้เห็นนักกีฬาใช้ชื่อเสียงในทิศทางใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความบันเทิง อย่างไรก็ตามเมื่อเขาถูกกล่าวหาในเดือนมิถุนายนปี 1994 มันเปลี่ยนการรับรู้ของประชาชนอย่างมาก แน่นอนเหตุการณ์ดังกล่าวสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่แฟนๆ มองไอดอลของพวกเขาได้อย่างมาก มันเน้นความซับซ้อนของคนดัง และช่วงเวลาหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงอาชีพได้อย่างไร ใช่และเป็นการเตือนใจว่าบุคคลสาธารณะยังคงเป็นมนุษย์ และสามารถเผชิญกับความท้าทายที่ร้ายแรงได้ มาสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางของเขา และวิธีที่เขาสามารถนำทางขึ้น และล้มเหล่านั้นได้ ฟังดูเหมือนการอภิปรายที่มีค่า การทำความเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้สามารถสอนเราได้มากมาย ฉันหวังว่าจะเจาะลึกในหัวข้อนี้ บทที่ 19 เพียงแค่นำตัวเอง มีอะไรอีกที่ฉันสามารถช่วยได้ก่อนเหตุการณ์หรือไม่ ไม่ต้องกังวลเพียงแค่นำตัวเองนั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฟังดูดี ฉันรอคอยมันเลย ฉันด้วย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม คุณคิดว่าเราควรเตรียมอะไรพิเศษหรือไม่
ฉันคิดว่าการเพลิดเพลินไปกับเพื่อนของกันและกันก็เพียงพอแล้ว คุณพูดถูก บางครั้งความเรียบง่ายเป็นวิธีที่ดีที่สุด แน่นอนให้มันผ่อนคลายและสนุกกันเถอะ ฉันรอไม่ได้ เจอกันที่นั่น บทที่ 20 ประสบการณ์ทางวัฒนธรรม คุณเคยเดินทางไปสถานที่ที่น่าสนใจ เมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ ใช่ฉันเดินทางไปอินเดียเมื่อปีที่แล้ว และสัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ฟังดูน่าอัศจรรย์ จุดเด่นของการเดินทางของคุณคืออะไร ฉันชอบสำรวจตลาดที่มีชีวิตชีวา และชิมอาหารริมถนน ฉันจินตนาการได้ รสชาติต้องไม่น่าเชื่อ แน่นอนมันเป็นงานเลี้ยงสำหรับประสาทสัมผัส คุณเคยไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงหรือไม่ ใช่ทัชมาฮาลนั้นน่าทึ่ง ว้าวนั่นอยู่ในรายการถังของฉันแน่นอน บทที่ 21 สำรวจผดไทย คุณเคยลองทำผัดไทยมาก่อนหรือไม่ ใช่ฉันรักมันเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดกับถั่วลิสงถั่วงอกและอื่นฮ่าฮะ ฟังดูอร่อย คุณมักจะเพิ่มอะไรอีกบ้าง บางครั้งฉันใส่กุ้งหรือไก่เพื่อเพิ่มโปรตีน ฟังดูน่าอัศจรรย์ ฉันชอบความหลากหลายเพียงใด แน่นอนคุณสามารถปรับแต่งตามรสนิยมของคุณ คุณมักจะเสิร์ฟกับอะไร มะนาวบีบและผักชีสดช่วยเพิ่มรสชาติได้จริง ฉันต้องลองทำด้วยตัวเองฟังดูดีมาก ๆ บทที่ 22 การปรับตัวให้เข้ากับความต้องการ เราจะตอบสนองความต้องการเหล่านั้น ในขณะที่ปรับผลิตภัณฑ์และบริการของเราให้เข้ากับตลาดได้อย่างไร นั่นเป็นคำถามที่สำคัญ การทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แน่นอน เราต้องรับฟังความคิดเห็น และมีความยืดหยุ่นในแนวทางด้านนวัตกรรมของเรา ใช่การปรับตัวให้เข้ากับความต้องการที่เปลี่ยนแปลงสามารถทำให้เราแตกต่างจากคู่แข่ง แน่นอน มันเกี่ยวกับการเป็นเชิงรุก และคาดการณ์แนวโน้มก่อนที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ฉันเห็นด้วยการจับนิ้วของเราติดตามชีพจรของตลาดช่วยให้มั่นใจได้ว่า เรายังคงมีความเกี่ยวข้องอยู่ ลองระดมความคิดเกี่ยวกับวิธีที่เราสามารถปรับปรุงข้อเสนอของเรา เพื่อให้บริการลูกค้าของเราได้ดี ฟังดู ยิ่ง เหมือน ขึ้น ความคิดที่ยอดเยี่ยม การทำงานร่วมกันในเรื่องนี้ จะนำไปสู่โซลูชันที่สร้างสรรค์มากขึ้น ฉันรอคอยที่จะเห็นสิ่งที่เราสามารถคิดร่วมกันได้ บทที่ 23 วางแผนการเดินทาง คุณกำลังวางแผนการเดินทางเร็วๆนี้หรือไม่ ฉันอยากรู้เกี่ยวกับแผนการเดินทางของคุณ ใช่ฉันกำลังจะไปเป้สะพายหลังในยุโรป และฉันตื่นเต้นมากกับเรื่องนี้ ฟังดูน่าอัศจรรย์ ยุโรปมีให้มากมายในแง่ของวัฒนธรรมและการผจญภัย แน่นอนฉันรอไม่ไหวที่จะสำรวจเมืองใหม่ และพบผู้คนที่น่าสนใจระหว่างทาง คุณวางแผนที่จะออกไปเมื่อไหร่ การมีไทม์ไลน์สำหรับการบรรจุและการเตรียมการเป็นเรื่องดีเสมอ ฉันกำลังวางแผนที่จะออกไปในเดือนหน้าดังนั้นฉันจึงมีเวลาในการจัดระเบียบทุกอย่าง นั่นฉลาด มันจะช่วยให้คุณมีเวลามากมาย ในการวิจัยจุดหมายปลายทาง และวางแผนการเดินทางของคุณ ใช่และฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันบรรจุเบา แต่ยังมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการสำหรับการเดินทางด้วย
มาดูรายการบรรจุภัณฑ์ของคุณด้วยกันเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่ลืมอะไรที่สำคัญ บทที่ 24 นโยบายเที่ยวบิน สวัสดีอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าเที่ยวบินนี้หรือไม่ฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันสามารถนำสุนัขตัวเล็กของฉันไปด้วย ใช่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเข้าไปในห้องโดยสาร ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับนักเดินทางเช่นเรา นั้นยอดเยี่ยมฉันจะรู้สึกดีขึ้นมากเมื่อรู้ว่าเพื่อนขนของฉันสามารถอยู่กับฉันได้ระหว่างเที่ยวบิน แน่นอนมันสะดวกสบายมากกว่าที่จะมีพวกเขาอยู่ใกล้ๆมากกว่าทิ้งไว้ที่บ้าน หรือในคอกน้ำ ฉันเห็นด้วย ฉันจะต้องตรวจสอบข้อกำหนดเฉพาะสำหรับการนำสุนัขของฉันเช่นขนาดของพาหนะ ใช่นั่นเป็นสิ่งสำคัญ สายการบินแต่ละสายการบินมีกฎของตัวเองดังนั้นจึงควรเตรียมพร้อม ฉันจะแน่ใจว่าได้บรรจุของเล่นโปรดของเขาเพื่อทำให้เขาสงบระหว่างการเดินทาง นั่นเป็นความคิดที่ชาญฉลาดอาเทมที่คุ้นเคยสามารถช่วยบรรเทาความวิตกกังวลในสถานการณ์ใหม่ๆได้จริง ฉันหวังว่าจะแบ่งปันประสบการณ์การเดินทางนี้กับสัตว์เลี้ยงของฉัน ๆ บทที่ 25 การตั้งค่าการอ่าน ฉันรักนิยาย และนวนิยายลึกลับพวกเขาพาฉันเข้าสู่โลกอื่นจริง นั่นยอดเยี่ยมมีสิ่งมหัศจรรย์เกี่ยวกับการหลบหนีไปในหนังสือเล่มที่ดีที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและปริศนา ๆ แน่นอน ฉันพบว่าการดื่มด่ำกับเรื่องราวที่แตกต่างกันช่วยให้ฉันผ่อนคลายและผ่อนคลาย ใช่และการบิดและเลี้ยวในความลึกลับสามารถทำให้คุณอยู่ขอบที่นั่งได้ แน่นอน ฉันสนุกกับการพยายามเดาผลลัพธ์ก่อนที่ฉันจะถึงจุดสิ้นสุดของหนังสือ มันสนุกเสมอที่จะดูว่าสัญชาตญาณของคุณถูกต้อง หรือผู้เขียนทำให้คุณประหลาดใจ ฉันเห็นด้วย มาแบ่งปันชื่อเรื่องโปรดของเรากันเถอะฉันกำลังมองหาคำแนะนำใหม่ๆอยู่เสมอ ฟังดูดีมาก ฉันอยากได้ยินเกี่ยวกับหนังสือที่ทำให้คุณหลงใหลเมื่อเร็วๆ นี้ ฉันรอไม่ไหวที่จะแลกเปลี่ยนรายการของเรา และค้นพบผู้เขียนใหม่ด้วยกัน บทที่ 26 ความสนุกฮาโลวีน ผู้ใหญ่ที่เปิดประตูแซงทำเป็นกลัวแล้วใส่ขนมลงในกระเป๋าเปิดของเด็กแต่ละคน ฟังดูเหมือนประเพณีฮาโลวีนที่สนุกสนาน มันเพิ่มองค์ประกอบแห่งความประหลาดใจสำหรับเด็กฮ่าฮะ ใช่ฉันคิดว่ามันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการมีส่วนร่วมกับชุมชน และทำให้ประสบการณ์ที่น่าจดจแน่นอนความตื่นเต้นบนใบหน้าของเด็กเมื่อพวกเขาได้รับขนมนั้นไม่มีค่า ำ ฉันเห็นด้วย เป็นช่วงเวลาเล็กๆเหล่านั้นที่สร้างความทรงจำที่ยั่งยืนให้กับพวกเขา นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าผู้ใหญ่สามารถสนุกได้มากแค่ไหนในช่วงวันฮาโลวีนเช่นกัน แน่นอน ทุกคนสามารถเข้าร่วมงานเทศกาลและแบ่งปันหัวเราะ เรามาแน่ใจว่าได้แต่งกายที่สร้างสรรค์สำหรับวันฮาโลวีนครั้งต่อไปเพื่อรักษาจิตวิญญาณให้มีชีวิตอยู่ ฉันตื่นเต้นกับสิ่งนั้น มันจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเฉลิมฉลองด้วยกัน บทที่ 27 ความท้าทายทางการเงิน ตอนนี้ฉันไม่สามารถซื้อรถหรือคอมพิวเตอร์ใหม่ ให้เขาได้มันเป็นเรื่องยากในการจัดการค่าใช้จ่าย ฉันเข้าใจอย่างสมบูรณ์ข้อจำกัดทางการเงินสามารถจำกัดตัวเลือกของเราได้จริง แน่นอน ฉันกำลังดูเขาในวันหยุดสุดสัปดาห์ และดูเหมือนว่าเขาจะต่อสู้กับอุปกรณ์เก่าที่เขามี ๆ นั่นน่าหงุดหงิดเป็นเรื่องยากที่จะเห็นคนที่คุณสนใจที่จะจัดการกับเทคโนโลยีที่ล้าสมัย ใช่และฉันหวังว่าฉันจะช่วยเขาได้มากขึ้นแต่ฉันต้องจัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายของตัวเองตอนนี้ ฉันเข้าใจแล้วบางทีอาจมีทางเลือกที่ไม่แพงบางอย่างที่คุณสามารถสำรวจร่วมกันได้
นั่นเป็นความคิดที่ดี การมองหาตัวเลือกมือสองอาจเป็นวิธีแก้ปัญหา แน่นอนบางครั้งไอเทมที่ใช้ก็ดีพอๆกัน และสามารถประหยัดเงินได้มาก ลองระดมความคิดทางเลือกบาง อย่างที่สามารถใช้งานได้กับเขา โดยไม่ทำลายธนาคาร บทที่ 28 ยืมแล็ปท็อป คุณสามารถยืมแล็ปท็อปของคุณให้ฉันสัก2-3 ชั่วโมงได้ไหม ฉันมีงานเร่งด่วนให้เสร็จสิ้น แน่นอนแต่คุณกำลังวางแผนที่จะทำอะไรกับมัน ฉันต้องทำการนำเสนอให้เสร็จสมบูรณ์สำหรับการประชุมที่กำลังจะมาถึง และคอมพิวเตอร์ของฉันกำลังทำงาน ฉันเข้าใจ อยู่ เพียงตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้บันทึกทุกอย่างอย่างถูกต้อง และส่งคืนทันทีที่คุณทำเสร็จแล้ว แน่นอน ฉันจะดูแลมันอย่างดีและตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันกลับมาหาคุณอย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ฉันขอบคุณว่าคุณมีความรับผิดชอบต่อสิ่งของฉัน ไม่มีปัญหา ฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เก็บไว้ในสภาพที่สมบูรณ์แบบในขณะที่ฉันใช้ ยอดเยี่ยม เพียงแจ้งให้เราทราบหากคุณต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับการนำเสนอของคุณ ฉันจะข้อมูลของคุณมีค่าเสมอ บทที่ 29 ชีวิตในหมู่บ้าน ชีวิตในหมู่บ้านนั้นแตกต่างจากเมืองมาก มันเงียบสงบและผ่อนคลายอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันเห็นด้วยความเรียบง่ายของชีวิตในหมู่บ้านมีเสน่ห์บางอย่าง ใช่และผู้คนก็ชอบใช้เวลาพักผ่อนใกล้ทะเลสาบที่อยู่ไกลฮ่าฮะ ฟังดูน่ารัก การอยู่ริมน้ำสามารถผ่อนคลายและฟื้นฟูได้มาก แน่นอน เป็นจุดที่สมบูรณ์แบบสำหรับการตกปลาว่ายน้ำหรือเพียงแค่เพลิดเพลินกับทิวทัศน์ ฉันคิดว่าช่วงเวลาที่เงียบสงบเหล่านั้น ที่ใช้ไปริมทะเลสาบสามารถสร้างความทรงจำที่สวยงามได้ แน่นอน มาวางแผนการพักผ่อนสุดสัปดาห์ไปยังหมู่บ้านริมทะเลสาบกันเถอะ ฉันจะชอบสิ่งนั้น มันจะเป็นการหลบหนีที่ยอดเยี่ยมจากความวุ่นวายของชีวิตในเมือง ฉันสามารถนึกภาพว่าเราเพลิดเพลินกับความเงียบสงบและอากาศบริสุทธิ์ บทที่ 30 ความผิดหวังในการเดินทาง นั่นนาหงุดหงิดจริงๆ คุณรายงานกับสายการบินเกี่ยวกับเที่ยวบินล่าช้าของคุณหรือไม่ ใช่ฉันทำแต่ดูเหมือนพวกเขาท่วมกับข้อร้องเรียน และไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้มากนัก นั่นน่าผิดหวัง มันยากเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ และพนักงานยืดตัวให้บาง แน่นอนฉันหวังว่าจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว แต่มันกลายเป็นการรอคอยนาน ฉันจินตนาการได้ สายการบินควรมีระบบที่ดีกว่าในการจัดการความล่าช้า ใช่มันจะทำให้ประสบการณ์ราบรื่นขึ้นสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง หวังว่าพวกเขาจะเสนอค่าชดเชยสำหรับความล่าช้าที่ยาวนานแต่บางครั้งมันก็ไม่คุ้มค่ากับความยุ่งยาก แน่นอนมันอาจเป็นปัญหามากกว่าที่ควรจะไล่ตามสิ่งที่พวกเขาเสนอ ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องสงบและอดทนแม้ในสถานการณ์ที่น่าหงุดหงิดเหล่านี้